โจซีแมนเกรฟส์ผู้วางผังเมืองสำหรับเมืองเล็กๆอย่างโคโฮสในนิวยอร์กกำลังคิดหาวิธีจ่ายไฟฟ้าที่มีค่าใช้จ่ายน้อยลงให้กับเมืองนี้และแม้ว่าจะไม่มีที่ดินที่จะสร้างอะไรเพิ่มเติมได้แล้วแต่โคโฮสก็ยังมีอ่างเก็บน้ำในพื้นที่เกือบ6เฮกตาร์หรือราว38ไร่ค่ะซีแมนเกรฟส์ลองค้นหาคำว่า floating solar หรือแผงโซล่าลอยน้ำใน Google เพราะตัวเขาเองไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีนี้ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมใช้ในการผลิตพลังงานสะอาดในเอเชียมานานแล้วนะคะเขาได้เรียนรู้ว่าอ่างเก็บน้ำของเมืองสามารถบรรจุแผงโซล่าได้มากพอที่จะจ่ายไฟให้กับอาคารในเมืองได้ทั้งหมดซึ่งเป็นการช่วยให้เมืองประหยัดงบประมาณได้ปีละมากกว่า 500,000 ดอลลาร์เลยทีเดียวค่ะโครงการแผงโซล่าลอยน้ำได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วกับการที่เป็นพลังงานสะอาดรูปแบบใหม่ในสหรัฐและเอเชียทั้งนี้การที่แผงโซล่าลอยน้ำเป็นที่ต้องการไม่เพียงแต่สำหรับพลังงานสะอาดเท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะการช่วยประหยัดน้ำด้วยการป้องกันการระเหยอีกด้วยค่ะการศึกษาล่าสุดที่ปรากฏอยู่ในวารสาร Nature Sustainability พบว่าเมืองกว่า 6,000 แห่งใน124ประเทศสามารถผลิตไฟฟ้าที่ต้องการใช้ในเมืองได้ทั้งหมดโดยการใช้แผงโซล่าลอยน้ำนอกจากนี้ยังพบว่าแผงดังกล่าวสามารถช่วยให้เมืองต่างๆมีปริมาณน้ำเพียงพอที่จะเติมลงในสระว่ายน้ำขนาดโอลิมปิกถึง40ล้านสระในแต่ละปีอีกด้วยค่ะเจิงจงเซิงศาสตราจารย์จาก Southern University of Science and Technology ในเมืองเซินเจิ้นประเทศจีนผู้ทำการศึกษาวิจัยในเรื่องนี้กล่าวว่ารัฐต่างๆของสหรัฐเช่นฟลอริดาเนวาดาและแคลิฟอร์เนียสามารถผลิตพลังงานจากแผงโซล่าลอยน้ำได้มากกว่าที่เมืองจำเป็นต้องใช้นะคะทั้งนี้แนวคิดของการใช้แผงโซล่าลอยน้ำนั้นทำได้ง่ายโดยการติดแผงบนโครงสร้างต่างๆที่ลอยอยู่ในน้ำแผงดังกล่าวจะทำหน้าที่ปกคลุมผิวน้ำเพื่อช่วยลดการระเหยลงจนเกือบเป็นศูนย์นอกจากนี้น้ำยังช่วยให้แผงมีความเย็นทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้มากกว่าแผงแบบที่ติดตั้งบนบกซึ่งจะสูญเสียประสิทธิภาพเมื่อได้รับความร้อนสูงจนเกินไปค่ะหนึ่งในฟาร์มแผงโซล่าลอยน้ำในสหรัฐคือโครงการขนาด 4.8 เมกะวัตต์ในเมืองฮิลส์เบิร์กรัฐแคลิฟอร์เนียที่สร้างขึ้นโดยบริษัท Seal and Tear ซึ่งสร้างโครงการแบบเดียวกันนี้ไปแล้ว270โครงการใน30ประเทศค่ะคริสบาร์โทลจาก Seal and Tear ประมาณการว่าการใช้แผงโซล่าลอยน้ำมีค่าใช้จ่ายมากกว่าแผงที่ติดตั้งบนบก 10-15% ในระยะแรกแต่เทคโนโลยีนี้จะช่วยประหยัดเงินได้ในระยะยาวนะคะอย่างไรก็ตามระดับน้ำที่ลึกกว่าอาจทำให้ต้นทุนการติดตั้งสูงขึ้นและเทคโนโลยีนี้ไม่สามารถทำงานบนน้ำที่เคลื่อนที่เร็วในมหาสมุทรเปิดหรือบนแนวชายฝั่งที่มีคลื่นขนาดใหญ่มากได้ค่ะนอกจากนี้ปัญหาต่างๆอาจเกิดขึ้นได้หากแผงโซล่าปกปิดผิวน้ำมากเกินไปซึ่งอาจทำให้อุณหภูมิของน้ำเปลี่ยนแปลงและเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำได้โดยนักวิจัยกำลังศึกษาว่าสนามแม่เหล็กไฟฟ้าจากแผงโซล่าลอยน้ำอาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศใต้น้ำหรือไม่แต่ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ในเรื่องนี้ค่ะที่เมืองโคโฮสรัฐนิวยอร์กเจ้าหน้าที่ของเมืองกำลังเตรียมการจัดตั้งโครงการในปลายปีนี้โดยจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ6ล้าน 500,000 ดอลลาร์ค่ะซีแมนเกรฟส์ผู้วางผังเมืองนี้กล่าวว่าเขาเชื่อว่าโครงการแผงโซล่าลอยน้ำในเมืองของเขาอาจจะเป็นตัวอย่างให้กับเมืองอื่นๆในสหรัฐได้พร้อมกล่าวว่าเราเป็นชุมชนแห่งความยุติธรรมในด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งมองเห็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับเมืองต่างๆที่มีรายได้น้อยถึงปานกลางที่จะทำตามแบบอย่างเมืองของเราค่ะธัญพรสุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันค่ะ